สวัสดีครับคุณผู้ชมใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้เชฟก๊อตก็มีเมนูเป็นเมนูซุปนะฮะที่ทำง่ายนะครับแล้วก็เบาๆมาฝากเมนูนี้เหมาะทั้งกับหน้าหนาวหน้าฝนนะฮะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าอยากจะทานอะไรอุ่นๆนะครับก็ลองทำเมนูนี้กันได้เลยส่วนผสมมีนิดเดียวนะครับแล้วก็เวลาในการทำเนี่ยสั้นมากๆถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยนะครับครับคุณผู้ชมสำหรับส่วนผสมของเมนูซุปสายหอยนะครับเป็นแบบยุโรปนะฮะวันนี้เราก็จะมีนะครับเป็นหอยสามารถเลือกหอยได้ตามใจชอบเลยนะครับวันนี้ผมขอใช้เป็นหอยตลับนะครับหรือว่าคุณผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นหอยลายก็ได้ครับผมต่อมานะครับจะเป็นหอมใหญ่ครับผมแครอทครับต้นกระเทียมใบไทม์ต่อมานะครับเป็นกระเทียมครับน้ำมันพืชพริกไทยและสุดท้ายคือเกลือนะครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันครับผมตอนนี้นะฮะผมก็จะลงมือทำเมนูซุปใสนะครับเป็นซุปสายหอยสไตล์ยุโรปนะครับเป็นซุปที่เขาจะทำติดคู่บ้านไว้เลยนะฮะโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะเมนูนี้ทำง่ายแล้ววัตถุดิบเนี่ยใช้น้อยมากนะครับต้องบอกว่าเป็นคล้ายๆเป็นออริจินัลซุปเลยนะครับตัวนี้เป็นแบบดั้งเดิมนะครับที่มีความเรียบง่ายแต่อร่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะใช้ไฟอ่อนก่อนนะครับคุณผู้ชมจะใช้เป็นเนยหรือว่าเป็นน้ำมันก็ได้นะครับผมใส่นิดเดียวนะครับไม่เยอะนะครับแล้วผมก็จะนำไปผัดกับกระเทียมนะครับใช้ไฟอ่อนนะฮะดีที่สุดเนื่องจากว่าวันนี้เราทำเป็นซุปใสนะครับหรือว่าทางฝรั่งเขาจะเรียกว่าบรอดนะฮะบรอดคือซุปที่ใสหรือว่าเป็นเคลียร์ซุปไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะมีสีของอะไรก็ตามแต่เกิดขึ้นนะครับนี่ผมก็หั่นกระเทียมนะครับด้วยไฟอ่อนระยะหนึ่งละผมก็จะใส่หอมใหญ่นะครับหั่นเป็นเต๋าเล็กนะครับเหตุผลที่หั่นเป็นเต๋าเล็กนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ต้องการใช้เวลาในการเคี่ยวนะครับซุปเนี่ยนานเพราะฉะนั้นซุปหม้อนี้ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีได้ทานละนะครับต่อมานะครับเป็นแครอทนะครับก็จะหั่นเป็นเต๋าเล็กเหมือนกันนะครับเหตุผลเดียวกันเลยก็คือเป็นการล่นระยะเวลานะครับในการต้มหรือว่าตุ๋นซุปนั่นเองนะครับลองสังเกตดูนะฮะถ้าไม่ใช่เป็นหอยนะครับเป็นเนื้อวัวหรือเป็นเนื้อสัตว์ที่มันชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับมันต้องใช้เวลาในการเคี่ยวเนี่ยนานบางที2 ชั่วโมง4 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบทุกอย่างเป็นขนาดเล็กทั้งหมดนะเพราะเนี่ย20 นาทีได้ทานแน่นอนนะครับเราผัดเขาไประยะหนึ่งนะครับให้หอมใหญ่เปลี่ยนสถานะตัวเองนะครับจากแป้งเป็นน้ำตาลมันก็จะมีความหวานในซุปของเรานะเป็นความหวานแบบธรรมชาติต่อมานะครับก็เป็นต้นกระเทียมนะครับแล้วก็ใบถ่านนะครับถ้าคุณผู้ชมมีใบเบลีฟนะฮะหรือว่าใบกะวานเนี่ยติดบ้านอยู่แล้วจะใส่เพิ่มก็ได้แต่อย่าใส่เยอะนะครับเนื่องจากว่าซุปตัวนี้เป็นซุปที่ค่อนข้างอ่อนนะครับถ้าคุณใส่ใบกะวานเยอะกลิ่นมันจะกลบซุปคุณหมดเลยนะครับนี่ผมก็จะผัดนะครับผัดให้ผักนะฮะมีความหวานนะครับแล้วก็ผัดเพื่อให้ใบทามนะครับได้สัมผัสกับความร้อนและปล่อยกลิ่นที่หอมออกมานะครับเดี๋ยวผมขอผัดต่ออีกสักประมาณ 3-4 นาทีนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่พร้อมๆกันครับครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ผัดผักแล้วก็ใบไทม์ได้ที่แล้วนะฮะผมก็จะใส่คีย์หลักของเราเลยนะครับก็คือน้ำสต๊อกนะครับหรือว่าน้ำเปล่านั่นเองเนื่องจากว่าเราทำซุปเนาะทีนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นไปได้ดีที่สุดนะฮะใช้เป็นสต๊อกปลาหรือว่าสต๊อกซีฟู้ดนะครับจะได้กลิ่นที่หอมมากแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรใช้เป็นซุปไก่ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีจริงๆนะครับก็ใช้เป็นน้ำเปล่านะครับเพราะเดี๋ยวตอนที่เราใส่หอยไปเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นของน้ำทะเลออกมาอยู่แล้วนะครับทีนี้พอคุณใส่น้ำซอสไปแล้วนะครับเราก็เอาทัพพีนะฮะหรือว่าตัวกระบวยเนี่ยออกได้เลยนะครับแล้วก็เร่งไฟสูงสุดเลยนะครับเพื่อให้เขาเริ่มเดือดนะครับถ้าคุณใส่ซีฟู้ดลงไปในอาหารโดยที่ความร้อนไม่ถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือเป็นแห้งหรือก็ตามแต่ถ้าความร้อนไม่ถึงปุ๊บเนี่ย
กลิ่นคาวนะครับมันจะกระจายไปทั่วเลยแต่ถ้ามันกระทำแต่ที่คุณใส่ซีฟู้ดลงไปในอาหารแล้วความร้อนมันได้นะครับกลิ่นคาวหรือว่าตัวของเหลวที่มากับซีฟู้ดเนี่ยมันจะถูกฆ่าเชื้อแล้วทำให้สุกในเวลาอันรวดเร็วแล้วมันก็จะไม่มีคาวไม่มีกลิ่นคาวนะครับผมตอนนี้ผมก็จะรอนะฮะรอให้น้ำเดือดนะครับครับคุณผู้ชมตอนนี้น้ำซุปของเราก็เดือดแล้วนะครับผมก็จะใส่หอยลงไปนะครับทางที่ดีนะฮะใช้ตัวช้อนหรือว่าทัพพีเนี่ยตักเขาขึ้นมาเพื่อที่จะกรองของเหลวไว้ที่ก้นถ้วยนะครับต้องให้เดือดอย่างนี้เลยนะฮะเพื่อที่จะให้กลิ่นคาวเนี่ยน้อยที่สุดนะครับใส่ลงไปเลยหลังจากที่ใส่ซีฟู้ดชนิดใดก็ตามแต่นะครับลงไปในซุปหรือในแกงหรือในของเหลวนะฮะทิ้งเขาไว้นิ่งๆนะครับให้เขาสุกของเขาเองอย่าไปคนอย่าไปกวนอย่าไปทำอะไรกับเขานะครับพยายามให้เขาสุกโดยตัวเขาเองแล้วกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่หอมแบบซีฟู้ดไม่ใช่กลิ่นคาวนะครับตอนนี้ผมก็จะทิ้งนะครับเขาเอาไว้นะฮะแล้วก็ปรับเป็นไฟอ่อนนะครับแล้วจะรออีกสักประมาณ5นาทีนะครับให้เขาได้เกิดการเคี่ยวนะฮะขึ้นในหม้อนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะได้กลิ่นแล้วก็รสที่ดีขึ้นเดี๋ยวประมาณสัก5นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูพร้อมๆกันนะครับครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็เคี่ยวตัวของซุปหอยผมเนี่ยนะครับไปถึงจุดที่คิดว่าน่าจะโอเคละนะครับผมลองจิ้มดูแล้วนะครับก็มีความหวานจากผักโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับที่ได้จากตัวหอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ผมสามารถที่จะปิดไฟได้ละนะครับแล้วจากเวลาทั้งหมดในการทำมาเนี่ยไม่ถึง20นาทีนะครับมีความเรียบง่ายนะครับแล้วก็อร่อยในแบบต้นตำรับนะแต่ว่าวิธีการเสิร์ฟของผมนะครับผมอาจจะไม่ได้ตักทั้งหมดลงมาในชามนะครับผมจะขอนำเจ้าหม้อนี้นะฮะไปกรองเพื่อเอาน้ำก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะมีการตกแต่งจานด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมขอกรองน้ำซุปให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานพร้อมๆกันครับครับคุณผู้ชมหลังจากที่เรากรองในส่วนของซุปแล้วนะครับผมก็นำเครื่องต่างๆนะฮะมาจัดจานให้สวยงามนะครับก่อนที่จะนำน้ำซุปนะฮะเสิร์ฟลงไปนะครับผมก็อันนี้เป็นอะไรที่ง่ายนะครับแล้วก็ใครๆก็ทำได้นะครับคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่เกิน20นาทีนะครับสังเกตดูที่น้ำนะฮะจะมีความใสนะครับเป็นรูปแบบของบรอดนะฮะที่เขาเรียกกันว่าบรอดเป็นน้ำใสนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสามารถทำเตรียมไว้ที่บ้านก็ได้นะครับทำกรองเอาไว้แล้วก็เก็บน้ำซุปในตู้เย็นนะฮะนี่สามารถเก็บได้หลายวันนะครับทำล่วงหน้าได้เลยนะครับนี่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซุปหอยนะครับแบบใสครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะฮะท่านใดที่ต้องการรายละเอียดในส่วนของส่วนผสมนะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับได้ที่ foodtravel.tv นะครับวันนี้ผมเชฟก๊อตก็ต้องขอลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ